ซากกำแพงโบราณในริมฝั่งแม่น้ำดานูบที่ชาวบ้านเรียกขานกันว่าปราสาทร้างเป็นความลับที่รอการเปิดเผยมานานกว่า175ปีแต่ไม่มีหลักฐานยืนยันชัดเจนจนกระทั่งการขุดค้นในปี2024นั้นได้เปิดเผยความลับครั้งสำคัญนี่คือป้อมปราการหัวสะพานโรมันแห่งแรกที่ค้นพบในออสเตรียป้อมปราการนี้เคยเป็นประตูสู่ดินแดนเจอร์มาเนียเสรีและเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญบนเส้นทางการค้าอัมพันธ์เชื่อมโยงทะเลบอลติกกับจักรวรรดิโรมันติดตามเรื่องราวการค้นพบที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ในการค้นพบป้อมโรมันที่สาบสูญเปลี่ยนประวัติศาสตร์ยุโรปกันครับ 1. ปริศนาแห่งปราสาทร้างริมฝั่งแม่น้ำดานูบในออสเตรียมีซากกำแพงโบราณที่ชาวบ้านเรียกขานกันมานานว่าปราสาทร้างหรือฮุงเกอร์สไตน์หรือดุสกูเกลและรู้จักในเอกสารว่าเป็นเฟสเตสตอฟเฟนรอยหรือเออร์เดสชลอสซึ่งยังไม่ทราบที่มานานกว่าศตวรรษครึ่งบางก็เชื่อว่าเป็นซากปราสาทจากยุคกลางที่ถูกทิ้งร้างบางก็ว่าอาจจะเป็นป้อมปราการที่สร้างขึ้นในช่วงสงครามกับเติร์กครั้งแรกโดยในช่วงปี 1850 นักวรรณคดีเอดูอาร์ด ฟอน ซักเคนได้ตรวจสอบซากกำแพงที่ยังคงปรากฏให้เห็นอยู่ในขณะนั้นและตีความว่าเป็นป้อมปราการโรมันที่ตั้งอยู่ปลายสะพานโดยมีหลักฐานจากอิฐประทับตรากองทหารที่ 15 อัพพอลลินาลิสอย่างไรก็ตามการสำรวจครั้งต่อมาราวปี 1900 โดยคณะกรรมการลิเมสภายใต้การอำนวยการของมักซิมิเลียน ฟอน กลาเลอร์ประสบปัญหาจากน้ำท่วมทำให้การขุดค้นไม่สามารถดำเนินการได้อย่างเต็มที่แผนผังที่บันทึกไว้แสดงให้เห็นเพียงมุมกำแพงโค้งและโครงสร้างที่เชื่อมต่อแต่ว่าทั้งหน้าที่การใช้งานและอายุสมัยที่แน่ชัดนั้นยังคงเป็นปริศนาทำให้ปราสาทร้างแห่งนี้กลายเป็นแหล่งโบราณคดีที่ถูกทิ้งไว้โดยไม่มีคำตอบมานานหลายทศวรรษส่วนออสเตรียของลิเมสแห่งดานูบได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกในปี 2021 ในฐานะส่วนหนึ่งของมรดกโลกข้ามชาติ Frontiers of the Roman Empire Danube Limes Western Section จนกระทั่งในปี 2024 ความร่วมมือระหว่างสถาบันโบราณคดีออสเตรียสังกัดสถาบันวิทยาศาสตร์ออสเตรียและรัฐโลเวอร์ออสเตรียโดยร่วมมือกับอุทยานแห่งชาติโดนัลเอนและสำนักงานอนุสรณ์สถานแห่งชาติจึงได้เริ่มการขุดค้นวิจัยในพื้นที่ไฮบูเกิร์ตเอาเพื่อหาคำตอบของปริศนานี้อีกครั้ง2. จักรวรรดิโรมันและการขยายอำนาจสู่ยุโรปกลางในอดีตแม่น้ำดานูบเป็นเสมือนเส้นแบ่งอาณาจักรระหว่างจักรวรรดิโรมันทางตอนใต้กับดินแดนของชนเผ่าเยอรมันทางตอนเหนือโรมันสร้างระบบป้องกันชายแดนที่เรียกว่าลิเมสซึ่งไม่ได้มีแค่กำแพงแต่เป็นทั้งจุดตรวจตราการเคลื่อนไหวตามแนวพรมแดนเรียกเก็บภาษีศุลกากรและป้องกันการบุกรุกนอกจากหอสังเกตการณ์และค่ายทหารขนาดใหญ่แล้วป้อมปราการและป้อมหัวสะพานยังมีบทบาทสำคัญโดยถูกสร้างขึ้นตามจุดข้ามแม่น้ำเพื่อรักษาความปลอดภัยในการปฏิบัติการทางทหารและควบคุมเส้นทางการค้าที่สำคัญดินแดนแถบนี้อยู่ห่างจากค่ายทหารคานุนทุมประมาณ4 กิโลเมตรซึ่งเป็นค่ายที่ประจำการของกองทัพและเป็นฐานของกองทัพเรือพันโนเนียในเวลาต่อมาคานุนทุมได้พัฒนาเป็นเมืองของโรมันและเป็นเมืองหลวงของจังหวัดพันโนเนียซูพิเรียยุคนั้นเป็นช่วงที่มีการรุกรานของกลุ่มชาติพันธุ์เยอรมันซึ่งรุกคืบหน้าไปถึงอิตาลีตอนบนระหว่างสงครามมาโคมันนิกสร้างแรงกดดันอย่างมากต่อจักรวรรดิอันกว้างใหญ่ความขัดแย้งดังกล่าวนำจักรพรรดิมาคุสออเรลิอุสและต่อมาก็คือจักรพรรดิกัลลิเอนัสมายังดินแดนที่ปัจจุบันคือออสเตรียตะวันออกเนื่องจากพื้นที่นี้เป็นแนวหน้าของการปะทะเป็นทั้งปากประตูสู่เจอร์มาเนียเสรีและจุดโจมตีแรกในการรุกราน 3. การค้นพบครั้งสำคัญในปี 2024 การขุดค้นในฤดูใบไม้ร่วงในปี 2024 ได้นำมาซึ่งการเปิดเผยที่น่าตื่นตาตื่นใจโครงสร้างกำแพงของป้อมปราการโรมันที่ได้รับการอนุรักษ์อย่างดีเยี่ยมสูงกว่า 2.5 เมตรในบางจุดสิ่งที่โดดเด่นเป็นพิเศษก็คือมุมโค้งทางตอนเหนือของป้อมปราการพร้อมหอคอยมุมด้านในและกำแพงที่เชื่อมต่อนอกจากนี้ยังค้นพบระบบคูน้ำที่อยู่ด้านหน้าอย่างน้อย1คูจากผลการขุดค้นพบว่าป้อมปราการนี้มีการก่อสร้างอยู่2ช่วงเวลาช่วงแรกคืออยู่ในช่วงสงครามมาโคมันนิกค.ศ. 166 ถึง 180
และช่วงที่2อยู่ในช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่3ซึ่งอาจจะมีการสร้างใหม่ภายใต้การปกครองของจักรพรรดิดิกาลิเอนัสไม่นานหลังจากนั้นสถานที่แห่งนี้ก็ถูกทิ้งร้างไปในช่วงปลายศตวรรษที่4การค้นพบนี้นับเป็นครั้งแรกที่มีหลักฐานทางโบราณคดีของป้อมปราการหัวสะพานโรมันบนผืนดินออสเตรียโดยก่อนหน้านี้พบแหล่งที่คล้ายคลึงกันเพียงแห่งเดียวที่ป้อมปราการอิซาและอานิวาในสโลวาเกียซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบริเกติโอที่ซึ่งเพิ่งค้นพบซากสะพานข้ามแม่น้ำดานูบของโรมันเมื่อไม่นานมานี้ 4. ป้อมปราการหัวสะพานคืออะไรและสำคัญอย่างไรป้อมปราการหัวสะพานคือสิ่งก่อสร้างทางทหารที่ทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยบริเวณจุดข้ามแม่น้ำซึ่งโดยทั่วไปป้อมปราการลักษณะนี้จะถูกสร้างขึ้นบนฝั่งตรงข้ามของแม่น้ำชายแดนเพื่อควบคุมสะพานที่มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์จากที่นั่นกองทหารโรมันสามารถตรวจตราทั้งการข้ามแม่น้ำและพื้นที่ใกล้เคียงโดยเฉพาะอย่างยิ่งตามแนวลิเมสแห่งดานูบเอดูอาร์ด พอล ฮัมเมอร์ผู้อำนวยการทางวิทยาศาสตร์ที่คานุนทุมกล่าวว่าป้อมปราการแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของระบบทหารโรมันที่ซับซ้อนและแสดงให้เห็นถึงความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ของคานุนทุมซึ่งให้ข้อมูลเชิงลึกใหม่เกี่ยวกับความมั่นคงทางทหารของการเชื่อมต่อพื้นที่ทางเหนือและทางใต้ 5. เรื่องราวของป้อมปราการในอดีตป้อมปราการที่สต็อปเฟนรอยมีประวัติศาสตร์ที่เชื่อมโยงกับช่วงเวลาสำคัญของจักรวรรดิโรมันการขุดค้นเผยให้เห็นถึงการก่อสร้าง2ระยะช่วงแรกอยู่ในช่วงสงครามมาโคเมนิกราวปีค.ศ. 170 ถึง 180 เมื่อจักรพรรดิมาคุส ออเรลิอุสสั่งให้เสริมความแข็งแกร่งของชายแดนโรมันเพื่อต่อต้านการรุกรานของชนเผ่าเยอรมันในช่วงนี้ชายแดนทางเหนือของจักรวรรดิโรมันอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างหนักจนจักรพรรดิต้องเดินทางมายังพื้นที่ด้วยตนเองเพื่อควบคุมสถานการณ์ช่วงที่2ราวปี 260 ภายใต้การปกครองของจักรพรรดิกาลิเอนัสป้อมปราการได้รับการสร้างใหม่แม้ในช่วงเวลานี้จักรวรรดิจะไม่ค่อยมั่นคงนักแต่การดำเนินการก่อสร้างในช่วงเวลาของกาลิเอนัสแสดงให้เห็นว่าป้อมปราการยังคงมีบทบาทสำคัญแม้หลังจากสงครามมาโคเมนิกจะผ่านไปแล้วกว่า100 ปีป้อมปราการที่สต็อปเฟนรอยมีความสำคัญเป็นพิเศษเนื่องจากตั้งอยู่บนจุดยุทธศาสตร์ของเส้นทางอัมพันธ์เส้นทางการค้าสำคัญที่เชื่อมดินแดนทะเลบอลติกทางตอนเหนือกับจักรวรรดิโรมันทางตอนใต้การค้าอัมพันธ์เรซินฟอสซิลสีทองที่ใช้ทำเครื่องประดับและงานศิลปะเป็นสินค้าที่มีค่าในจักรวรรดิและการควบคุมเส้นทางการค้านี้มีความสำคัญทางเศรษฐกิจอย่างยิ่งจะเห็นว่าสิ่งก่อสร้างทางทหารตามแนวแม่น้ำดานูบไม่ได้ใช้เพื่อการป้องกันทางทหารเท่านั้นแต่ยังใช้ควบคุมการค้าและการสัญจรของผู้คนโดยมีการเก็บภาษีศุลกากรและบังคับใช้คำสั่งห้ามส่งออกความน่าสนใจอีกประการหนึ่งคือแม้ว่าในปัจจุบันป้อมปราการนี้จะตั้งอยู่บนฝั่งซ้ายของแม่น้ำดานูบแต่ในอดีตภูมิประเทศอาจจะแตกต่างออกไปเนื่องจากเส้นทางของแม่น้ำดานูบได้เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาในช่วงโรมันพื้นที่นี้เต็มไปด้วยลำน้ำสาขามากกว่าในปัจจุบันซึ่งนักวิจัยได้เก็บตัวอย่างตะกอนเพื่อวิเคราะห์พัฒนาการทางธรณีวิทยาซึ่งจะช่วยให้เข้าใจการเปลี่ยนแปลงของแม่น้ำก่อนศตวรรษที่ 16 ที่แทบไม่มีการบันทึกไว้จากการค้นพบวัตถุโบราณเช่นอิฐประทับตรากองทหารที่ 14 และ 15 เหรียญเครื่องปั้นดินเผาและสิ่งของที่เป็นทองสำริดขนาดเล็กเผยให้เห็นถึงชีวิตของทหารโรมันที่ประจำการอยู่ที่นี่และความสำคัญของป้อมปราการในระบบของทหารโรมันจนในช่วงปลายศตวรรษที่ 4 ประวัติศาสตร์ของป้อมปราการสต็อปเฟนรอยก็สิ้นสุดลง 6. การค้นพบที่เปลี่ยนความเข้าใจประวัติศาสตร์ก่อนหน้านี้ยังไม่มีความชัดเจนว่าโรมันมีกิจกรรมสำคัญในพื้นที่ฝั่งเหนือของแม่น้ำดานูบจริงหรือไม่แต่การค้นพบป้อมปราการหินเพิ่มเติมซึ่งบางแห่งมีกองกำลังทหารจำนวนมากประจำการอยู่บนฝั่งนี้ของแม่น้ำดานูบเปลี่ยนภาพของลิเมสอย่างสิ้นเชิงการค้นพบนี้แสดงให้เห็นว่าแนวป้องกันชายแดนของโรมันไม่ได้จำกัดอยู่เพียงริมฝั่งใต้ของแม่น้ำดานูบเท่านั้นแต่ยังขยายไปยังดินแดนที่ถือว่าเป็นอาณาเขตของชนเผ่าเยอรมันด้วยซึ่งบ่งชี้ถึงความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างโรมันกับชนพื้นเมืองในพื้นที่ป้อมปราการหัวสะพานเป็นสัญลักษณ์ของการขยายอิทธิพลและการแสดงอำนาจของโรมันเหนือดินแดนที่ยังไม่ได้ผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิอย่างเป็นทางการเพราะมีการใช้ยุทธศาสตร์ทางการค้าการทูตและการแสดงอำนาจผ่านสถาปัตยกรรมและสิ่งก่อสร้างอันน่าประทับใจ